ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเปิดแอร์เปิดไฟหน้าเรียบร้อยในการวัดใจชาร์จที่ถูกต้องนะครับควรจะสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์และไฟหน้าด้วยนะครับทีนี้มาดูครับผมยังไม่ได้เปิดสวิตช์เนาะแต่ไฟสถานะยังสว่างอยู่นะครับเพราะว่ามันหนีบกับแบตเตอรี่อยู่ทีนี้เราเปิดสวิตช์ครับพอเปิดสวิตช์มาแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขเห็นไหมครับ 13.8 โวลต์นะครับอยู่แรงดันส่วนกระแสเนี่ยอยู่ที่ 2.0 หรือประมาณ 1.9 นะวิ่งนะครับสวิงอยู่เรื่อยๆอันนี้หมายความว่าโวลต์ที่เห็นนะครับเป็นโวลต์ที่ใจชาร์จในรถนะครับไหลมาเติมเข้ากับ power q นะฮะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านในหน้าจอ power q เนี่ยได้แรงดันหรือโวลต์มากกว่า 13.3 โวลต์เนี่ยใจชาร์จรถคันนั้นปกตินะครับแต่ว่าต้องเปิดแอร์และไฟหน้าด้วยนะครับ